กมแห่งชีวิตและกฎที่ท่านต้องใช้เพื่อเล่นเกมนี้เพื่อชีวิตที่ท่านปรารถนาในเอพิโซดนี้ผมมีโอกาสได้นำหนังสือ The Game of Life and How to Play It มาเรียบเรียงเป็นพอดแคสต์ในเอพิโซดนี้ครับอีกรอบหนึ่งที่เราจะเอาชีวิตมาเปรียบเสมือนดั่งเกมแต่ในครั้งนี้ครับเราจะเอากฎที่สำคัญเพื่อที่จะเอาชนะเกมนี้หรือเพื่อที่จะสร้างชีวิตที่เราปรารถนาฉะนั้นในเอพิโซดนี้จึงเป็นโอกาสดีครับที่ผมจะได้นำกฎแห่งชีวิตมาเรียบเรียงให้กับเลิร์นเนอร์ทุกท่านได้ค้นพบความสำเร็จและกฎที่ท่านจะต้องใช้กับเกมที่ชื่อว่าชีวิตครับวันดีๆเริ่มต้นที่นี่ House 64ผ้าปู800เส้นได้นุ่มลื่นเย็นสบายทำจากคอตตอนแท้ 100% ลูบแล้วลื่นผิวส้นเท้าแตกแค่ไหนผ้าก็ไม่เป็นขุย House 64ผ้าปูที่นอน800เส้นได้เย็นสบายยิ่งซักยิ่งนุ่มตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเปรียบชีวิตได้ดั่งเกมหนึ่งกันอีกครั้งหนึ่งก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ทำหนังสือ If Life is a Game These Are the Rules ในเอพิโซดนี้จะเป็นโอกาสดีครั้งหนึ่งผมมีโอกาสได้เจอหนังสือเล่มนี้ครับผมอาจจะบอกได้ว่าหนังสือเล่มนี้คือหนังสือที่เป็นกุญแจไขความลับสู่ชีวิตที่สมหวังและประสบความสำเร็จเพราะในชีวิตของเราครับมันจะมีบางแพทเทิร์นหรือมันจะมีบางเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นคล้ายๆกันและถ้าเราไม่มีกฎหรือถ้าไม่มีเครื่องมือที่ใช้รับมือกับสถานการณ์เหล่านั้นเราอาจจะเสียเปรียบกับเกมนี้ครับนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้เปรียบเทียบชีวิตเป็นดั่งเกมผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับคุณ Florence Scope Chin นะครับต้องบอกว่าหนังสือเล่มเล็กๆนี้สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนับล้านหนังสือเล่มนี้บอกเราว่าอะไรก็ตามที่เราส่งไปให้กับโลกหรือเราลงไปให้กับโลกสุดท้ายสิ่งเหล่านั้นจะกลับมาหาเราทุกอย่างที่เธอได้สอนผ่านหนังสือเล่มนี้ถือเป็นคำสอนคลาสสิกที่นำไปใช้ได้ตลอดชีวิตครับดังนั้นหลังจากนี้ครับเราจะเปลี่ยนมุมมองชีวิตเป็นเกมหนึ่งกันเราจะมาเริ่มกันที่ chapter 1 chapter ที่1ครับคุณ Florence เขาบอกว่าจริงๆแล้วชีวิตของเราไม่ต่างจากเกมเลยเพราะอะไรเขาบอกอย่างนี้ครับชีวิตไม่ใช่การต่อสู้ดังนั้นชีวิตของท่านจึงไม่ควรเป็นการดิ้นรนท่านควรสนุกกับชีวิตและมองให้มันเหมือนกับการเล่นเกมหากพูดถึงคำว่าเกมครับเกมควรจะเป็นสิ่งที่สนุกเป็นสิ่งที่มันมีความท้าทายแต่เราก็ยังเพลิดเพลินกับมันได้ชีวิตควรจะเป็นแบบนั้นครับเราควรจะสนุกกับชีวิตเมื่อไรก็ตามที่เราเป็นหนูถีบจักรหรือเป็นหนูวิ่งแข่งจนลืมไปว่าชีวิตมีความสนุกในรูปแบบของเขาเองเราจะไม่มีความสุขครับหากทุกท่านยังจำหนังสือ Happier ที่มหาวิทยาลัย Harvard ได้เปิดสอนเกี่ยวกับเรื่องความสุขไม่ว่าเราจะปรารถนาหรือมีเป้าหมายอะไรก็ตามแท้จริงแล้วเราแค่ต้องการมีความสุขครับเท่านั้นเองมันเรียบง่ายเท่านั้นเองดังนั้นการมีความสุขคือเป้าหมายสูงสุดหรือหน่วยวัดสูงสุดของการเป็นมนุษย์ท่านจึงควรสนุกกับชีวิตนั่นแหละคือหนทางไปสู่ความสุขนั่นเองซึ่งมีส่วนหนึ่งที่คุณ Florence จะเน้นย้ำอยู่เสมอครับผู้คนส่วนใหญ่ชอบคิดว่าชีวิตคือการต่อสู้ผู้เขียนเขาจึงได้เน้นไว้ก่อนว่าจริงๆแล้วชีวิตอาจจะไม่ใช่การต่อสู้ซะทีเดียวแต่มันเป็นเกมของการให้ถ้าเราให้อะไรใครไปเราก็จะได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับมาไม่ช้าก็เร็วสิ่งใดก็ตามที่มนุษย์ส่งสารไปหาผู้อื่นไม่ว่าจะด้วยคำพูดการกระทำสิ่งเดียวกันนั่นแหละมันจะกลับมาหาเราฉะนั้นครับก่อนที่เราจะไปเข้าแต่ละกฎมันจะมีอยู่2ประการที่ผมอยากให้ learner ทุกท่านทำความเข้าใจคุณ Florence เขาบอกว่าชีวิตของเราจะมีจุดโฟกัสอยู่4จุดหรือเป็น4องค์ประกอบที่เราจะต้องดูแลให้ดี 1. ความมั่งคั่งในที่นี้รวมไปทั้งความคิดฐานะเงินทองรวมเป็นความมั่งคั่งหมดเลย 2. คือสุขภาพแน่นอนถ้าสุขภาพไม่ดีที่เหลือจะพังไปด้วย 3. คือความรักเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ใกล้ตัวครับด้วยความที่มนุษย์เป็นสัตว์สังคมหากเราไม่มีปฏิสัมพันธ์หรือเราขาดโซเชียลคอนเนคชั่นเราก็จะไม่มีความสุขและ4คือการแสดงออกหรือการได้เป็นตัวของตัวเองนั่นเองนี่คือ4องค์ประกอบในชีวิตที่เราจะต้องพัฒนาขัดเกลาและทนุถนอมให้ดีสิ่งเหล่านี้คือส่วนหนึ่งของชีวิตและถูกหล่อหลอมจนเป็นกุญแจหลักสำคัญในการประเมินว่าชีวิตของเรากำลังเป็นชีวิตที่มีความสุขหรือไม่หากเราดูแล4องค์ประกอบนี้ไม่ดีความสุขจะกลายเป็นเรื่องที่ห่างไกลมากกว่าเดิมส่วนประการที่2ที่คุณ Florence อยากจะให้เราได้ตระหนักก็คือ sometimes your desires are wrong บางครั้งความปรารถนาที่เรามีอาจเป็นสิ่งที่ผิดเราอาจจะไม่ได้ปรารถนาที่ต้องการสิ่งนั้นจริงๆก็ได้คุณ Florence เขาบอกไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาอะไรก็ตามมันควรจะมาจากเราไม่ใช่มาจากสิ่งที่ผู้อื่นหรือสังคมต้องการเพราะผู้คนหลายคน
มักจะตั้งเป้าหมายโดยที่ตัวเองลืมถามตัวเองครับบางครั้งเราตั้งเป้าหมายเพื่อที่อยากจะให้คนอื่นยอมรับเราตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราคิดว่ามันเหมาะกับเราแต่เมื่อเราไปถึงจุดนั้นเราเพิ่งมารู้ตัวว่านั่นไม่ใช่ทางที่เราอยากจะไปฉะนั้นแล้วชีวิตของเรามีเวลาจำกัดครับคุณฟลอเรนซ์เขาจึงให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มากไม่ว่าจะเป็นความปรารถนาอะไรก็ตามเราทุกคนมีเป้าหมายแต่ลองถามดูก่อนสิ่งที่ท่านปรารถนาอยู่ท่านต้องการมันจริงๆหรือเปล่าผมจะยกตัวอย่างผมจะนำบทเรียนมาจากหนังสือ Happier เช่นเคยเป็นหนังสือที่ผมชอบมากในเรื่องของความสุขเราทุกคนต้องการเงินครับเราทุกคนต้องการชื่อเสียงแต่เราแน่ใจหรือเปล่าว่าเราจะสามารถใช้วิถีชีวิตแบบนั้นได้ทั้งชีวิตเราจะสามารถทนทำงานหรือทนสร้างความมั่งคั่งแบบนั้นได้ทั้งชีวิตหรือไม่ถ้าคำตอบคือไม่ได้แนวโน้มที่เราประสบความสำเร็จกับสิ่งนั้นแล้วเราจะรู้สึกว่างเปล่ามันก็มีความเป็นไปได้สูงมากขึ้นนี่คือเหตุผลสำคัญครับทำไมเราจะต้องรู้จักตัวเองให้แจ่มแจ้งชัดเจนนั่นเองเพราะความสุขในชีวิตผมเชื่อว่าทุกท่านเห็นตรงกันว่ามันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวมันมีความสัมพันธ์ครอบครัวคนรักเพื่อนฝูงหรือแม้แต่สุขภาพดังนั้นเขาจึงได้บอกก่อนว่าหากวันนี้ท่านยังใช้ชีวิตล่องลอยตามผู้อื่นลองใช้เวลากลับมาทบทวนเพื่อตอบคำถามของตัวเองดูว่าจริงๆแล้วท่านเกิดมาทำไมนี่คือ2ประการแรกที่ผมอยากจะให้ learner ได้ทำความเข้าใจก่อนคุณฟลอเรนซ์เขาได้เขียนลงไปครับเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าไปในแต่ละกฎเราจะต้องรู้แก่นแท้ของทั้งตัวตนและทั้งองค์ประกอบทั้ง4อย่างในชีวิตหลังจากนี้เราจะมาดูกันว่ากฎในการเล่นเกมนี้มีอะไรบ้างซึ่งบอกเลยว่าเป็นเกมที่มีความท้าทายเพราะมันยากเนี่ยแหละครับมันถึงมีคุณค่ากฎแรกที่เราจะมาพูดถึง the law of prosperity expectancy กฎแห่งความมั่งคั่งและความคาดหวังเขาบอกว่าในข้อนี้สิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดของมนุษย์ก็คือจินตนาการครับหากผมพูดประโยคที่ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ทุกท่านจะคุ้นเคยประโยคนี้มากจากคุณอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ตอนเด็กๆเราอาจจะไม่เข้าใจว่าจินตนาการมันจะสำคัญกว่าความรู้ได้อย่างไรแต่ผมเชื่อว่าเมื่อเราโตขึ้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงโลกได้มักจะเป็นสิ่งที่อยู่ในจินตนาการก่อนแล้วค่อยแปลเปลี่ยนเป็นความรู้นี่คือประเด็นสำคัญครับคุณฟลอเรนซ์เขาได้กล่าวเอาไว้ว่าใครก็ตามที่จินตนาการสิ่งใดได้อย่างแน่วแน่มั่นคงอีกไม่นานสิ่งที่เขาจินตนาการก็จะเกิดขึ้นกลายเป็นสิ่งที่จับต้องได้ดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องฝึกทักษะการจินตนาการครับพูดตรงๆแบบนี้เลยเพราะมันจะช่วยเราบรรลุเป้าหมายที่ต้องการเขาบอกว่าการจินตนาการมันเหมือนจะง่ายครับการคิดอะไรล่องลอยอยู่ในหัวแต่บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยากจะได้อะไรในชีวิตเขาไม่กล้าจินตนาการความปรารถนาของตัวเองซึ่งคุณฟลอเรนซ์เขาได้บอกไว้ว่าหลักในการจินตนาการหรืออิทธิพลของการจินตนาการจะเกิดมาจาก3ส่วนของการเป็นมนุษย์จะมีอยู่3ส่วนครับ1คือ conscious mind จิตสำนึกเป็นส่วนของจิตใจที่เราสัมผัสและรับรู้ในปัจจุบันเกี่ยวข้องกับการคิดรับรู้และการตัดสินใจในชีวิตประจำวัน2คือ subconscious mind จิตใต้สำนึกนั่นเองทุกท่านจะได้ยินคำนี้บ่อยจิตใต้สำนึกทำหน้าที่จดจำบันทึกข้อมูลรับ input และก็ประเมิน output ในชีวิตของเราจิตใต้สำนึกมีผลมากในการทำในสิ่งที่เราไม่รู้ตัว3คือ super conscious mind จิตเหนือสำนึกครับเป็นส่วนของจิตใจที่เชื่อมโยงกับตัวตนสูงสุดหรือเรียกได้ว่าเป็นแหล่งศูนย์กลางของชีวิตเป็นแหล่งความคิดสร้างสรรค์และการเข้าถึงหากเราไม่ดูแล3ส่วนนี้ให้ดีเราจะจินตนาการสิ่งที่มีอิทธิพลกับชีวิตไม่ได้เลยเขาบอกว่ามีวิธีการอะไรบ้างล่ะที่จะพัฒนาทั้ง3องค์ประกอบที่สำคัญนี้ผมอาจจะบอกว่าผมให้คำตอบตรงๆไม่ได้ครับแต่คำตอบมันอยู่ในตัวของท่านเอง subconscious mind conscious mind แล้วก็ super conscious mind อยู่ในตัวของท่านดังนั้นเราจำเป็นต้องรับรู้จิตใต้สำนึกของตัวเองครับมันเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้เลยแต่ผมจะเปรียบเทียบให้ทุกท่านเห็นภาพง่ายๆทั้ง3องค์ประกอบที่ผมพูดมาจะเปรียบได้กับสิ่งเดียวก็คือจิตวิญญาณครับจิตวิญญาณเปรียบเสมือนเข็มทิศนำทางในชีวิตเข็มทิศนำทางจะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อเรารู้ว่าเราจะไปที่ไหนครับหากเรามีเข็มทิศที่ดีมากเลยแต่เราไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเข็มทิศก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมายจิตวิญญาณของเราจะแข็งแกร่งที่สุดเมื่อเรารู้ว่าเราเกิดมาทำไมดังนั้นวิธีการฝึกจิตวิญญาณนั้นก็คือต้องรับรู้ตัวตนและความปรารถนาของตัวเองให้ได้มันอาจจะฟังดูเหมือนง่ายแต่
แต่สิ่งหนึ่งที่ถูกสั่นคลอนได้มากที่สุดคือความเชื่อมั่นในตัวของเราเองจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมหลายครั้งเราไม่กล้าตั้งเป้าหมายที่เราปรารถนาแต่เรากลับกล้าตั้งความฝันที่ผู้อื่นปรารถนานี่คือเหตุผลครับความผิดพลาดเล็กน้อยก็อาจทำให้ผู้คนล้มเลิกได้หากเขามีจิตวิญญาณที่ไม่แข็งแกร่งดังนั้นจิตวิญญาณคือจุดเริ่มต้นของทุกการกระทำทุกผลลัพธ์ในชีวิตและเมื่อท่านมีเป้าหมายรู้จักตัวเองแจ่มแจ้งเข็มทิศอันนั้นจะกลายเป็นเข็มทิศที่ยอดเยี่ยมในชีวิตครับนี่คือบทเรียนข้อที่1ต่อไปจะเป็นบทเรียนข้อที่2 power of words พลังแห่งคำพูดกฎข้อนี้ครับท่านจะต้องใช้คำพูดให้ดีครับเพราะคำพูดคือสิ่งที่เป็นทั้งทาสและเจ้านายของเราก่อนที่เราจะใช้คำพูดเราเป็นนายเขาแต่เมื่อเราพ่นคำพูดออกไปแล้วเขาเป็นนายเราคำพูดเป็นอะไรที่มีอิทธิพลกับชีวิตมากต้องบอกก่อนว่าอิทธิพลหลายอย่างที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเราอาจจะมาจากคำพูดเราส่วนหนึ่งหากใช้ไม่เป็นหรือใช้ผิดเราจะตกเป็นทาสคำพูดของตัวเองเขาบอกไว้แบบนี้ครับ Our words have creative power and shape our reality คำพูดของเรามีพลังสร้างสรรค์และเป็นตัวกำหนดเส้นทางในชีวิตของเราคำพูดในที่นี้ไม่ว่าจะเป็นบริบทใดก็ตามคำพูดที่เราใช้กับผู้อื่นคำพูดที่เราใช้กับตัวเองผู้เขียนครับคุณฟลอเรนซ์เขาได้บอกไว้ว่าพลังของคำพูดมันยิ่งใหญ่มากมันยิ่งใหญ่จนบางทีเราไม่รู้ลิมิตของมันดังนั้นระวังวิธีที่เราใช้วิธีที่เราแสดงความคิดเห็นระวังให้ดีครับในช่วงก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ศึกษาปรัชญาค่อนข้างหลากหลายหากให้ผมนำเรื่องของคำพูดมาใช้เขาจะคุยกันแบบนี้คำพูดปากและลิ้นเป็นสิ่งที่ทำให้เชื่องได้ยากมากเพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบพ่นคำพูดครับเมื่อเราพูดเกินจำเป็นเราจะเริ่มพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดพระเจ้าจึงสร้างมาให้เรามีสองหูนั่นคือพลังของคำพูดครับมันมีอำนาจขนาดนั้นเลยเราเข้าใจความคิดของตัวเองหรือผู้อื่นผ่าน words หรือคำพูดว่าคนนั้นเป็นคนเช่นไรและในข้อนี้ครับในบริบทหรือประสบการณ์ส่วนตัวของผมอาจจะบอกได้ว่าสิ่งหนึ่งที่ตัดสินอนาคตของคนคนหนึ่งได้คือคำพูดที่เขาใช้เวลาเจอปัญหาครับหากคนคนหนึ่งใช้คำพูดเวลาเจอปัญหาในเชิงที่ว่าโทษคนอื่นบ่นและก็ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรเราก็อาจจะประเมินอนาคตของคนคนนั้นได้แต่ในขณะเดียวกันอีกคนหนึ่งเวลาเขาเจอปัญหาเขาชี้มาที่ตัวเองก่อนเขาพูดถึงแนวทางการแก้ปัญหาเขาพูดถึงอนาคตที่เขาควรจะสร้างให้มันเกิดขึ้นเราก็อาจจะพอเดาอนาคตของคนคนนั้นได้มันจึงไม่ใช่เรื่องเกินจริงครับที่เขาบอกไว้ว่าหากอยากจะรู้ว่าอนาคตของเราเป็นอย่างไรลองดูว่าใน1 วันเราใช้คำพูดไปกับเรื่องอะไรมันมีพลังขนาดนั้นจริงๆครับสำหรับกฎข้อนี้ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่3ครับข้อที่แล้วผมพูดถึงคำพูดในข้อนี้เราจะพูดถึง the power of faith พลังแห่งความเชื่อครับความเชื่อเป็นสิ่งหนึ่งที่ทรงพลังมากผมต้องบอกก่อนว่าความเชื่อ1มันจับต้องไม่ได้แต่2ครับสิ่งที่จับต้องไม่ได้กลับทรงอิทธิพลกับสิ่งที่จับต้องและมองเห็นได้นั่นคือพลังของความเชื่อกฎในข้อนี้ครับจงใช้ความเชื่อในการสร้างความเชื่อมั่นสร้างสิ่งที่ท่านปรารถนาจงเชื่อว่าท่านจะประสบความสำเร็จหากเราจะไปทำสิ่งใดก็ตามและเราเชื่อว่าเราจะแพ้นั่นแหละครับคืออนาคตที่มันจะเกิดขึ้นเรามาดูตรงนี้กันหากพูดถึงเรื่องความเชื่อครับแน่นอนมนุษย์อยู่กับความเชื่อมานานแล้วเป็นกฎที่อยู่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดเลยแต่ละประเทศแต่ละวัฒนธรรมก็จะมีความเชื่อที่แตกต่างกันตามไลฟ์สไตล์หรือวิถีชีวิตผมจะยกตัวอย่างเราจะเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าเครื่องรางทุกคนจะมีเครื่องรางหรือเป็นของที่มีแล้วอุ่นใจผมอยากจะถามประโยคหนึ่งจากที่ยกตัวอย่างไปเครื่องรางเหล่านั้นมีอำนาจหรือเป็นเพราะความเชื่อของเราที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนั้นมันเลยดูมีอำนาจผมอยากให้ทุกท่านลองตอบกับตัวเองไม่ว่าท่านจะเชื่ออะไรอยู่ก็ตามลองถามคำถามนี้ดูเพราะแท้จริงแล้วคุณฟลอเรนซ์เขาบอกว่าความเชื่อของเราเนี่ยแหละที่สร้างความคาดหวังในจิตใต้สำนึกและดึงดูดผลลัพธ์ที่ต้องการสิ่งของรอบตัวอาจจะไม่ได้มีอิทธิพลอะไรเลยแต่พอเราเชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นมีอิทธิพลเท่านั้นแหละมันเลยดูมีพลังนั่นคือพลังของความเชื่อครับสิ่งใดก็ตามที่ท่านเชื่อโดยเฉพาะความเชื่อมั่นในตัวเองนั่นแหละครับคือขุมพลังที่เราทุกคนได้รับมอบหมายมาจากโลกใบนี้ดังนั้นอำนาจไม่ได้อยู่ที่สิ่งภายนอกอำนาจไม่ได้อยู่ที่โลกภายนอกครับแต่อยู่ในตัวเราครับพลังของความเชื่อนั่นเองเขาได้ยกตัวอย่างของพระคัมภีร์มัทธิวครับที่ได้กล่าวไว้ว่าความเชื่อสามารถเคลื่อนภูเขาได้ถ้าท่านมีความเชื่อเท่าเมล็ดพืชเมล็ดหนึ่งท่านจะสั่งภูเขานี้ว่าจงเลื่อนจากที่นี่ไปที่นั่น
มันก็จะเลื่อนสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ท่านทำไม่ได้ก็จะไม่มีเมื่อท่านเชื่อนี่แหละครับคืออำนาจของความเชื่อเจ้าสิ่งที่จับต้องไม่ได้ต่อไปจะเป็น chapter ที่4ครับ The Law of Karma and the Law of Forgiveness กฎแห่งกรรมครับและกฎแห่งการให้อภัยเขาได้อธิบายไว้ว่ากฎแห่งกรรมและการให้อภัยเป็นพื้นฐานในชีวิตกฎแห่งกรรมมีความหมายว่าเราจะได้รับคืนสิ่งที่เราเปิดเผยและมอบให้กับโลกดังนั้นกฎนี้จึงเรียกว่ากฎแห่งเหตุและผลดังนั้นแล้วจงให้พลังงานเชิงบวกแก่โลกและท่านจะได้รับแต่ผลลัพธ์เชิงบวกนั่นคือกฎแห่งกรรมนั่นเองส่วนกฎแห่งการให้อภัยเขาบอกว่านี่คือหนึ่งในกฎสูงสุดที่ท่านควรกระทำมากกว่ากฎอื่นๆนักจิตวิทยาครับเขาได้กล่าวเอาไว้ว่าคนใกล้ตัวคือคนที่เราให้อภัยได้ยากที่สุดสิ่งเล็กๆน้อยๆจะกลายเป็นความไม่พอใจกลายเป็นความบาดหมางในระยะยาวผมอาจจะบอกได้ว่ากฎแห่งการให้อภัยถ้าท่านไม่เรียนรู้ที่จะให้อภัยท่านจะไม่มีทางเข้าถึงความสุขและความสำเร็จในชีวิตได้เพราะในชีวิตแน่นอนครับไม่ใช่ทุกอย่างที่จะพอใจเราบางสิ่งบางอย่างเราก็ควบคุมมันไม่ได้ฉะนั้นกฎแห่งการให้อภัยมันคือการยกระดับความสุขให้ชีวิตของตัวเองครับนี่คือความสำคัญของกฎข้อนี้ต่อไปจะเป็นกฎข้อที่5กฎข้อนี้ผมชื่นชอบ intuition or guidance สัญชาตญาณครับหรือการนำทางผมอาจจะสรุปกฎข้อนี้ได้เลยว่าสัญชาตญาณบ่งบอกสิ่งที่เราต้องการจริงๆในชีวิตมาตั้งแต่แรกแล้วแต่ถ้าเราไม่ฟังเราก็จะไม่มีทางได้ยินเลยคุณฟลอเรนซ์เขาได้เขียนเอาไว้ว่าสัญชาตญาณอยู่ในส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณครับโซเซนนั่นเองเจ้าสัญชาตญาณนี้มันไม่ได้อธิบายเป็นคำพูดหรือเหตุผลใดๆแต่มันจะนำทางให้กับท่านบางครั้งความคิดของเราอาจเป็นการทำบางสิ่งที่ไม่เหมือนใครแต่ในขณะเดียวกันความคิดของเราก็ขัดแย้งและถกเถียงกันแต่หลายครั้งเมื่อเราตัดสินใจเชื่อสัญชาตญาณมากกว่าความคิดเราจะมักมารู้ทีหลังว่าการตัดสินใจนั้นคือสิ่งที่ถูกต้องผมจะเอาบทเรียนจากอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคยสอนผมตอนที่ผมเรียนกับท่านอยู่เขาบอกไว้ว่าไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจอะไรในชีวิตก็ตามหากมันเกิดขึ้นจากสัญชาตญาณทุกๆครั้งผลลัพธ์มันจะออกมาดีเสมอสัญชาตญาณของเราเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งที่เราจะต้องฟังครับเพราะถ้าเราไม่ฟังเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะใช้เข็มทิศหรือจิตวิญญาณนี้ไปในทิศทางไหนเขาแนะนำให้เราปล่อยวางความกลัวและความสงสัยฉะนั้นท้ายที่สุดนี้ครับจงบ่มเพาะสภาวะแห่งความนิ่งสงบความศรัทธาและการยืนหยัดสิ่งเหล่านี้จะช่วยเพิ่มความสามารถทางสัญชาตญาณของท่านได้และสิ่งนี้แหละจะช่วยท่านไปสู่ผลสำเร็จในชีวิตที่ท่านได้ปรารถนาเอาไว้จงเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนั่นเองครับนี่คือกฎจากหนังสือเล่มนี้ครับหากเปรียบชีวิตเป็นหนังเกมนี่คือกฎที่เราจะต้องใช้และเราจะต้องฝึกนั่นเองเดี๋ยวผมจะสรุปเป็นบทเรียนสั้นๆหลังจากนี้นะครับส่วนแรกที่เขาบอกไว้ก็คือเราจะมีอยู่4องค์ประกอบในชีวิตที่ต้องดูแลให้ดี1คือความมั่งคั่งความมั่งคั่งในที่นี้ทั้งเงินทองชื่อเสียงแพชชั่นในงานที่ทำความมั่งคั่งรวมไปถึงความคิดการเรียนรู้ด้วย2คือสุขภาพ3ความรักความสัมพันธ์4คือการแสดงออกการได้เป็นตัวของตัวเองนี่คือส่วนที่สำคัญส่วนแรกครับ4องค์ประกอบในชีวิตที่ท่านจะต้องดูแลให้ดีและกฎที่ท่านจะต้องใช้กับชีวิตจะมี1กฎแห่งจินตนาการจงกล้ามีความฝันจงกล้ามีความปรารถนาแม้ผู้อื่นจะสงสัยในตัวท่าน2 The power of words คำพูดเป็นสิ่งที่มีอิทธิพลมากจงใช้คำพูดไปในทางที่ถูกต้องเพราะถ้าเราใช้ไม่เป็นเราจะกลายเป็นทาสChapter 3ครับพลังแห่งความเชื่อครับ The power of faith ความเชื่อมั่นคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้แต่เจ้าสิ่งที่จับต้องไม่ได้มันจะส่งอิทธิพลกับสิ่งที่ท่านมองเห็นได้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งกฎข้อที่4 The law of karma กฎแห่งกรรมและการให้อภัยไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดไปให้ผู้อื่นท่านก็จะได้รับกลับมาจงใช้ไปในทางที่ท่านต้องการหากท่านอยากจะได้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมท่านจงส่งความยอดเยี่ยมให้กับผู้อื่นและจงรู้จักให้อภัยChapter ที่5ครับ Intuition จงฟังสัญชาตญาณของท่านนั่นคือเข็มทิศนำทางที่ดีที่สุดเท่าที่ธรรมชาติได้สร้างมานั่นเองส่วนตัวผมชอบบริบทที่ว่าพอชีวิตของเราเป็นเกมแน่นอนส่วนหนึ่งเราควรจะสนุกกับการใช้ชีวิตกับอีกส่วนหนึ่งเราก็ควรจะมีกฎหรือมีวิธีการเพื่อที่จะบรรลุเกมนั้นด้วยหนังสือเล่มนี้เอาคำตอบนั้นมาให้ครับและหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันหากทุกท่านอยากใช้เวลาเรียนรู้ลึกซึ้งกว่านี้ครับทุกท่านสามารถเรียนรู้ตำราความสำเร็จได้จาก The Library Premium Content ครับได้ผลตอบรับดีมากคุณผู้ฟังหลายท่านหรือ learner ทุกท่านเลย
เข้ามาติดตามเนื้อหาพิเศษของเราก็รู้สึกเป็นเกียรติมากจริงๆที่ได้ส่งต่อความรู้เพื่อยกระดับอิสรภาพและความสำเร็จให้กับทุกท่านครับหรือถ้าทุกท่านอยากเรียนรู้ผ่านการอ่านครับทุกท่านสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ House 64ผ้าปูที่นอน800เส้นได้เย็นสบายยิ่งซักยิ่งนุ่มติดตามเพิ่มเติมได้ที่ Line @HAUS64